สียงหอนเคาะอย่างละอันนี้หินครับมาดูรถไถกันบ้างครับผมกับสยามคูโบต้าครับ M6240 SUH นะครับโอ้ดูฟังเสียงท่อหน่อยจะโหดแค่ไหนครับนี่ก็เป็นรถทีมงานของบุญรอดดัมทีมครับผมดับนี่ครับท่อยังโหดครับเริ่มทยอยแต่งไปทีละนิดทีละน้อยครับยาสาเป็นเครื่อง4สูบเทอร์โบครับมาดูท่อเขาหน่อยขอ2 นิ้วครึ่งท่อ3 นิ้วครับโอ้เสียงยังงี้ยังเพาะยังละอันนี้หินครับรถคันใหม่ของทีมงานบุญรอดดัมทีมครับ M6240 SUH เครื่อง4สูบเทอร์โบท่อ3 นิ้วครับเสียงนี่ยังโหดยังเพาะนะครับเริ่มแต่งสวยนะครับผมเหล็กค้ำหลังคานี่ก็ใส่ไทเทครับใส่ไทเทแล้วก็ใส่กระจกมองข้างครับแล้วก็มีแต่ด่วน1 ปากค่อนข้างจะตอบสนองกับคนขับครับผมระบบเกียร์ครับใส่เกียร์เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถแล้วก็ไม่ต้องเหยียบคัทนะครับสามารถใส่ได้เลยครับท่อนี้ก็ทำมาจากร้านช่างเอกท่อซิ่งเนี่ยน่าจะออกมาได้หลายเดือนแล้วครับผม2-3 เดือนได้ครับเนี่ยออกมาได้กี่เดือนแล้วครับเนี่ยเดือนกว่ากับ2 เดือนเดือนกว่ากับ2 เดือนเกือบ2 เดือนครับเกือบ2 เดือนครับคันนี้กลัวจะสั่งจองนี่ได้ก็ต้องรอเวลาครับช่วงนี้กำลังขายดีครับกำลังติดนิยมดูฟังเสียงเทอร์โบยังหวานเนี่ยแต่งเริ่มแต่งสวยเริ่มแต่งไปทีละน้อยครับดูฟังเสียงท่อนี่อาบังครับนี่ก็เป็นรถของทีมงานบุญรอดดัมทีมครับผมเป็นเจ้าคมมาสุ PC 2 PC 180รุ่น8 อันนี้มีกระจกมองหลังมีกล้องมองหลังด้วยนะครับผมลุยงานกับขนลูกลังครับทำทางบนภูเขาส่วนหัวหน้าจุ้ยนู่นแล้วครับลงไปนู่นแล้วเปิดทางครับเคลียร์ลิ่งหินนะครับที่หินมันขวางก็กวาดออกเพราะรถเฮียสาเอาออกไม่ไหวครับ
มาแล้วรถไถครับฝนก็ตกครับผมงานนี้ครับค่อนข้างจะอันตรายนิดหน่อยครับผมต้องถอยลงมาครับมาถอยดินตรงนี้เพื่อจะปูทางที่หัวหน้าจุลุยได้เคลียร์ไว้นะครับผมมาแล้วถอยลงมาแล้วบาดมานี่ไม่ต้องพูดถึงครับผมเขาทั้งนั้นครับนี่ครับถอยดินลูกรังตรงนี้แหละครับมาเทนี่มาเทตรงนี้แหละยังไงพามาชมรถไถครับว่ามีอะไรแต่งอะไรบ้างครับชมผ่านนี่ก็เป็นเบอร์24นะครับผมM6240ครับออกมาได้ประมาณ2 เดือนพูดพอ3 นิ้วครับนี่เป็นไงขาค้ำก็เป็นระบบไทเทครับผมนี่สวยแก้วมีแต่ด่วน1 ปากครับถังลมจะอยู่ข้างหลังนะครับนี่ดูกันหน่อยว่ากี่ชั่วโมงแล้วโอ้22 ชั่วโมงครับอันนี้2 นิ้วครึ่งนะครับผมออก3 นิ้วฟังเสียงครับนี่ครับนี่แหละรถเจ้าของครับบุญรอดดัมทีมครับที่แรกที่ก่อนนี้แกก็มี47นะครับผมแล้วตอนนี้ก็ได้ทำการขายไปแล้วก็มาเอาตัว62ครับคันนี้ก็สามารถเติมน้ำมัน B20 ได้ครับผมนี่ไงระบบปั๊มลมครับนี่ครับมาแกมาใส่ตรงนี้เลยแต่1 ปากคันเร่งเร็วไหมโอ้อย่างนี้ยังดูดันอันนี้ยังไม่ได้ใส่สปรินกัมมนานะครับเดิมๆโดยภาพรวมครับของเจ้า M6240เฮียสาบอกว่าก็เริ่มทยอยแต่งไปเรื่อยๆครับเก็บเล็กผสมน้อยครับระบบเกียร์นี่ก็ตอบสนองกับคนขับดีครับผมวันนี้เสียแม็กไม่มาครับคันนี้ก็เป็นคนประจำเป็นเสียแม็กนะครับสงสัยว่าลาไปธุระ1 วันครับพูดท่อ3 นิ้วไหมนี่ครับโซเฟอร์ครับมาแทนเสียแม็กตามไปดูรถไถครับฮะรอฟังเสียงครับ
เป็นงานทอยครับทอยแบบมีความเสี่ยงล็อกกี้ครับนี่ก็เป็นรถบริษัทครับทีมงานนี่ลูกหลังครับมาแล้วรถไถเสียงหอนเนี่ยปูทางเอาลูกหลังมาปูทางครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ